อิ่มไหมไม่อิ่มก็บอกว่าไม่อิ่มดิก็ว่ากูดีดูดินี่เราบรรเลงอยู่เนี่ยทั้งโชว์เลยอะไรนะบรรเลงอยู่ทั้งโชว์เล่นแบบตอนนั้นน่ะเขาเรียกอะไรวงอะไรนะจนแขกกลับบ้านเลยวงอะไรนะบางกอกนะ ทำไรก็จะผัด บรรเลง ก็ต้องต้มมากกว่าไหม ฮะ ก็ต้องต้มมาก ที่ลองอีลองเป็นจีจีเป็น1 5 4เกือบเปลี่ยนคุณสำหรับหัวใจด้วยจ้า